ครับวันนี้มาดูรถไถคูโบต้า L34 ไม่ใช่ครับพูดผิดครับขอโทษครับ4708 SP เริ่มลงแล้วมาด้วยกัน2คันครับ L34 ครับคันนี้มาละมันแมนมาละตับนาครับวันนี้นาทั้งหมด3 ไร่ครับมาละมาดูด้านหลังครับวันนี้มาด้วยกัน2 คัน
มาปีไก่อยู่เหมือนมาปีก่อนนะอยู่เหมือนเดิม ที่น้ำเกลือมาคืนน้ำคืนดันโบได้บ่เลยบ่ ดันเลยนะดันเลยฮอตเลยฮอตหนึ่งขึ้นไปถึงมันบออกจะพาไปดูอีกคันหนึ่งมาดูคันนี้เป็น L3408 ครับรถไถคูเปต้าครับอันนี้ไถปรับนาดินมันแข็งครับตอนนี้ฝนไม่ได้ตกมาหลายเดือน
คันใหญ่ดีกว่าคันเล็กท่าจะไม่ไหวนี่ครับคันนี้นู่นไปเลยโอ้ฟรีแล้วคันเล็ก 34 กับ L47